หมาในประวัติศาสตร์ไทยวัฒนธรรมการเลี้ยงสุนัขมีมาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์โดยจากหลักฐานทางโบราณคดีประเภทกระดูกสุนัขและตามรูปงานศิลปะถ้ำภาพเขียนสีตามแหล่งขุดค้นทางโบราณคดีต่างๆซึ่งส่วนใหญ่พบมากในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยการเกิดขึ้นของวัฒนธรรมการเลี้ยงสุนัขในระยะแรกช่วง 5,500 ถึง 1,000 ปีมาแล้วโดยมากจะอยู่ในช่วงสมัยสังคมเกษตรกรรมความเป็นอยู่ของชุมชนนั้นมีการดำรงชีพด้วยการเพาะปลูกแลกเปลี่ยนสินค้าการเกิดขึ้นของอาชีพโดยเฉพาะช่างทำภาชนะดินเผารวมถึงการริเริ่มเลี้ยงสัตว์เดิมทีสุนัขเป็นสัตว์ป่าล่าเนื้อเป็นอาหารได้รับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาอาศัยอยู่ร่วมกับคนในยุคสังคมเกษตรกรรมอีกทั้งวัฒนธรรมการเลี้ยงสุนัขยังต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่มีความแตกต่างกันทั้งในแง่ของวิถีชีวิตสังคมและวัฒนธรรมโดยมีการสันนิษฐานว่าวัฒนธรรมการเลี้ยงสุนัขในช่วงเวลาดังกล่าวเลี้ยงไว้เพื่อออกล่าสัตว์ร่วมกับคนเพื่อเป็นใช้เป็นแรงงานและประโยชน์ในการดำรงชีพเช่นใช้เป็นสุนัขล่าเหยื่อหรือควบคุมสัตว์ชนิดอื่นใช้สะกดรอยค้นหาสัตว์เลี้ยงเพื่อบริโภคเป็นอาหารแต่ไม่ใช่อาหารหลักของมนุษย์ใช้เป็นเครื่องอุทิศให้กับผู้ตายเพื่อแสดงสถานภาพของผู้ตายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ตายกับสุนัขซึ่งถูกฝังร่วมกับหลุมฝังศพของมนุษย์นอกจากนั้นยังมีหลักฐานทางโบราณคดีในยุคสมัยประวัติศาสตร์ที่พยายามให้เห็นถึงภาพลักษณ์การรับรู้ของสุนัขที่มีการผูกโยงเข้าไปกับเรื่องราวทางคติความเชื่อทางศาสนาของสังคมไทยในอดีตโดยมีการค้นพบใบเสมาหินทรายสมัยวัฒนธรรมทวารวดีบนใบเสมามีการสลักภาพสุนัขที่วัดโพชัยเสมารามเมืองฟ้าแดดสงยางจังหวัดกาฬสินธุ์โดยเนื้อเรื่องได้กล่าวถึงมโหสถชาดกบนใบเสมาอายุราวพุทธศตวรรษที่ 14-15 เป็นตอนที่พระพุทธเจ้าได้เสวยชาติเป็นมโหสถบัณฑิตแห่งมิถิลานครรวมทั้งบนจารึกภาพกกกุลชาดกที่วัดศรีชุมที่เมืองโบราณสุโขทัยอายุราวพุทธศตวรรษที่ 19 เป็นภาพพระโพธิสัตว์ในร่างพระยาสุนัขกำลังเทศสั่งสอนพระเจ้าพรหมทัตและมเหสีจำหลักเล่าเรื่องชาดกเหล่านี้ประดับอยู่ที่เพดานภายในอุโมงค์วัดศรีชุมอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยสภาพทั่วไปของแผ่นศิลาชำรุดแตกหักลายเส้นภาพและลายเส้นรูปอักษรลบเลือนเป็นส่วนใหญ่ศิลาบางแผ่นสูญหายไปปัจจุบันคงเหลืออยู่เพียง40 แผ่นเท่านั้นความเปลี่ยนแปลงจากวัฒนธรรมการเลี้ยงสัตว์เป็นวัฒนธรรมสัตว์เลี้ยงของสุนัขความเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมการเลี้ยงสุนัขเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจากการใช้ประโยชน์จากสุนัขในแง่ของการดำรงชีพที่มีมาตั้งแต่โลกยุคก่อนประวัติศาสตร์ในโลกตะวันตกบทบาทความสำคัญของวัฒนธรรมการเลี้ยงสุนัขเริ่มลดลงในขณะที่มนุษย์พัฒนาจากสังคมเกษตรกรรมมาสู่การค้นพบวิทยาการสมัยใหม่ที่ก้าวหน้าของการเกิดปฏิวัติอุตสาหกรรมและการเกิดขึ้นของเมืองใหญ่กล่าวคือตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 19กระทั่งกลางศตวรรษที่ 20สัตว์หรือสภาวะของป่าและธรรมชาติได้ถูกแยกออกจากสังคมมนุษย์ผ่านการแยกเมืองออกจากป่าสภาวะความเป็นเมืองระบบทุนนิยมได้ทำให้มนุษย์เริ่มโหยหาธรรมชาติกอบด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ธรรมชาติในโลกตะวันตกส่งผลให้มนุษย์ในโลกตะวันตกพยายามนำสัตว์กลับเข้ามาในเมืองรวมถึงการเลี้ยงสุนัขถือเป็นการเกิดขึ้นของวัฒนธรรมเลี้ยงสุนัขในสังคมเมืองที่สัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยสภาวะการโลกตัวตะวันตกของมนุษย์หลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมนำไปสู่การเกิดขึ้นของวัฒนธรรมสัตว์เลี้ยงที่ขยายตัวกลายเป็นวัฒนธรรมมวลชนอย่างรวดเร็วสภาวะการของโลกตะวันตกนั้นได้ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ความรู้การนิยามความหมายใหม่ของสุนัขในสังคมไทยจากวัฒนธรรมการเลี้ยงสัตว์ที่ใช้ประโยชน์ในการล่าสัตว์หรือเฝ้าบ้านสู่วัฒนธรรมสัตว์เลี้ยงโดยที่สุนัขได้ขับให้เน้นความสำคัญของสุนัขในฐานะเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์
ในช่วงสังคมไทยก้าวเข้าสู่ทศวรรษ 2490 ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดค่านิยมใหม่ของการเลี้ยงสุนัขที่ได้รับอิทธิพลจากสภาวะการของการสร้างวัฒนธรรมสัตว์เลี้ยงจากโลกตะวันตกไม่ว่าจะเป็น 1. ความรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์สุนัขจากโลกตะวันตกโดยส่งผลให้เกิดการก่อตั้งสมาคมสัตว์เลี้ยงในสังคมไทยจากการเผยแพร่นิตยสารสัตว์เลี้ยงซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกในปีพ.ศ. 2498 การประกวดสุนัขโดยในช่วงทศวรรษ 2490 องค์การสวนสัตว์ร่วมกับสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงสุนัขได้จัดประกวดสุนัขขึ้นณสวนสัตว์ดุสิตอีกทั้งได้มีการจัดประกวดสุนัขครั้งแรกในปีพ.ศ. 2502 ที่จังหวัดเชียงใหม่โดยใช้ชื่อว่าการชุมนุมสุนัขปรากฏการณ์ทางสังคมของการสร้างวัฒนธรรมสัตว์เลี้ยงในสังคมไทยในช่วงเวลาดังกล่าวทำให้เกิดสถาบันทางสังคมเพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงของมุมมองที่มีต่อสุนัขในสังคมไทยนำไปสู่การขยายตัวของธุรกิจอาทิคณะสัตวแพทย์โรงพยาบาลและคลินิกสัตว์ร้านอาบน้ำตัดขนสัตว์ร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงรวมถึงโรงแรมสำหรับสัตว์เลี้ยงผลกระทบของสุนัขกับการขยายตัวของธุรกิจสัตว์เลี้ยงในยุคโลกาภิวัตน์จากปรากฏการณ์ทางสังคมของการสร้างวัฒนธรรมสัตว์เลี้ยงในสังคมไทยในช่วงเวลาดังกล่าวนำไปสู่การขยายตัวของธุรกิจเกี่ยวกับสุนัขทำให้เกิดการแพร่กระจายไหลเวียนของเศรษฐกิจวิธีการเลี้ยงสุนัขได้เปลี่ยนแปลงจากเลี้ยงเพื่อใช้งานเฝ้าบ้านได้ขยับสถานะมาเป็นเพื่อนกับมนุษย์เช่นร้านขายของเกี่ยวกับสุนัขเพทช็อปการนำเข้าของอาหารสุนัขจากต่างประเทศรวมถึงเสื้อผ้าสุนัขทำให้มนุษย์มีทางเลือกในการเลี้ยงสุนัขในช่วงยุคโลกาภิวัตน์และเกิดค่านิยมใหม่ระหว่างผู้เลี้ยงกับสุนัขในแง่ของวิถีชีวิตวิถีการบริโภคของผู้เลี้ยงเพื่อเป็นตัวบ่งบอกสถานะทางสังคมของผู้เลี้ยงอาทิเป็นเครื่องโอ้อวดของสังคมเป็นเครื่องแสดงสถานะภาพทางเศรษฐกิจของผู้เลี้ยงอีกทั้งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างตัวตนให้กับผู้เลี้ยงโดยมีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมวิถีชีวิตและการบริโภคของมนุษย์ในยุคโลกาภิวัตน์โดยเฉพาะการแสดงฐานะและชนชั้นด้วยสายพันธุ์สุนัขเช่นสุนัขประเภทพิทบูเทเรียใส่ปลอกคอหนังมีหนามแหลมสีทองมักจะเป็นเครื่องประดับของชายชาตรีสุนัขประเภทพุดเดิ้ลทอยสีอ่อนเป็นหมาที่ฮิตในหมู่กระเทยรวมทั้งพูเดิลอัฟกันปอมเมอเรเนียนซาลูกิเป็นหมาที่นิยมในกลุ่มผู้